รับหิวขอแล้วดังไปกินปลาบันนี่ครับนี่ว่าเต่าไม่เงาออยไฟย่างดีครับนี่เดี๋ยวทานปิดก่อนครับทานปิดแล้วนี่ตะไคร้ครับประเดี๋ยวครับเกลือถ้าเกลือคือพอแล้ว
นะครับนี่ปะกินเลยตรงนี้คือเดี๋ยวครับบอกนี่แล้วโอ้ฟองเต็มออกวันอันดอกใต้วันดอกใต้ ประมาณนี้ปากที่ครับที่ตีมันโอ้
ยังล่ะสวยงามอยู่มีใส่ถังครับสุกพอดีครับนี่ก็กินเขาเลยเด้อมาได้กินเขาเด้อครับแล้วนี่ปลาซอยครับปลาหอนครับเจ้าพริกป่นครับขออนุญาตกินเขาด้วยครับเด้อบัดเอาเด้อกินน้ำกันไปปั่นกินโซ่หนักอ่องอยู่
เงียบคักเลยบาดนี้มันมีลมเลยเอาปลามีครับแต่ว่าตัวน้อยโอ้ลูกปลาพันปลามาแล้วมาแล้วลูกปลาพันปลาโอ้โหครับตัดเป็นบาด2 โลบาทนี่
ไปครับรุ่นโอ้ยพยาบาลก็ร้องตะเพลงบาทนี่รุ่นดีครับนี่ก็โตว่าบาทนี่บ่เต้นเอาเต้นแล้วนี่คือไก่เต้นดินป่าพันป่านี่ครับโลกอะโอเคอยู่อันนี้หายก็โอ้ขอควายของเงินมีกองขาดครับ
ลงฟ้าแน่ครับสะดุ้งทีปล่อยครับใกล้แล้วครับมีได้จะมีเรื่องจะถึงแล้วเฮ็ดงานทั้งหน้าต่อครับปล่อยทั้งเราบอลนี่คนนี้หรือว่าบอลโอ้กระป๋องครับกระป๋องครับกระป๋องมาเลยมาบ่มาตองครับปะตองมาปล่อยแล้วหนูมาพี่คนตัดเลยบ่
ครับปลาไก่ปลาตองไก่ประมาณโลไปมันครับบันถือว่ามันแต่ปลาตองตัวหนึง